สวัสดีครับวิชาการสร้าง Virtual Reality หรือ VR บทการตั้งค่าวัตถุให้มีการเคลื่อนไหวแอนิเมชันการกำหนดความเคลื่อนไหวใน VR นั้นนะครับเราจะมีการกำหนดการเคลื่อนไหวได้หลากหลายรูปแบบทั้งในเรื่องของการเคลื่อนไหวของตัวผู้เล่นเองนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวของสภาพแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่รายรอบไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าซึ่งลักษณะของการเคลื่อนไหวต่างๆนั้นถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วซึ่งจริงๆแล้วการที่เราใช้การเคลื่อนไหวใน VR นั้นเราจะดูลักษณะของการเคลื่อนไหวออกเป็นส่วนๆซึ่งการเคลื่อนไหวในส่วนแต่ละส่วนนั้นเวลานำมาใช้จริงก็จะนำมาประกอบกันเราจะมีตัวอย่างของเรื่องของการนำแต่ละส่วนเข้ามาประกอบกันความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะครับโดยมากการใช้ VR นะครับที่มีลักษณะของObject ที่อยู่ภายใน VR เป็นลักษณะของตัวคนหรือว่าเป็น Object ที่มีลักษณะเป็นมนุษย์หรือหุ่นซึ่งการออกแบบนั้นจะมีลักษณะของการเคลื่อนที่ที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ซึ่งจะมีการออกแบบเรื่องของกระดูกเรื่องของโครงสร้างต่างๆการขยับตามข้อต่อต่างๆนะครับจากรูปที่ได้เห็นนี้นะครับจะเป็นลักษณะของการวางกระดูกของตัวโรบอทตัวนี้การวางกระดูกของโรบอทตัวนี้เราจะนำมาพลอตตามจุดข้อต่อที่เป็นฮิวแมนอยด์ซึ่งเป็นการวางตัวข้อต่อลงบนโครงซึ่งโครงที่เป็นมาตรฐานซึ่งโครงที่เป็นมาตรฐานนั้นดูได้จากในช่อง Inspector นะครับจะมีลักษณะที่เป็นจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมือข้อศอกหัวไหล่ลำคอหัวจุดกึ่งกลางตัวท้องน้อยเรื่องของตัวสะโพกเรื่องหัวเข่าเรื่องข้อเท้าและเรื่องปลายเท้านะครับซึ่งในแต่ละส่วนก็จะมีการขยับแล้วก็มีแอนิเมตของตัวเองซึ่งในลักษณะของการคอนโทรลลงไปในตัว 3D Animation ก็จะมีการแมปในลักษณะนี้แล้วก็หลังจากที่ได้แมปกระดูกเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาใส่เรื่องของการเคลื่อนที่อีกทีนึงว่าจอยแต่ละจอยหรือว่าข้อต่อแต่ละข้อต่อนั้นมีการเคลื่อนที่แบบไหนบ้างนะครับในการใช้งาน Animation System นะครับความสัมพันธ์ในการเคลื่อนที่ของ 3D Animation เนี่ยเราเราสามารถที่จะนำมาเป็นขั้นตอนให้ดูได้ชัดๆนะครับในส่วนของAnimation 3D ที่เรานำมาใช้ใน VR ซึ่งเป็นลักษณะของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ของมนุษย์หรือว่าเป็นการเคลื่อนที่ของ Object หรือว่าเป็นการเคลื่อนที่ของสภาวะแวดล้อมใดๆนะครับแต่ในหน้าจอนี้นะครับในสไลด์นี้ก็จะพูดถึงในส่วนของตัวที่เราจะนำมาแอนิเมตในส่วนที่เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของมนุษย์นะครับอย่างแรกที่สุดเราก็จะต้องใส่ตัวแอนิเมชันนะครับรวมถึงตัว 3D ลงไปในโปรเจกต์เสียก่อนนะครับจากนั้นแล้วเรานำเอาตัว 3D Animation ในส่วนของ Animation นะครับมาพลอตลงใน Animator ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือในหมายเลข2นะครับก็จะมีเรื่องสถานะต่างๆสเตตัสที่เมื่อไหร่จะทำอะไรนะครับสเตตัสจากไหนไปไหนจากเดินไปวิ่งจากวิ่งไปกระโดดอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการทำลิงก์นะครับเพื่อที่จะให้ตัวแอนิเมชันเนี่ยสามารถที่จะลื่นไหลไปตามที่ต้องการได้นะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้นะครับไว้ในตัว Animator ซึ่งมันเป็น Player นะครับซึ่งเป็นลักษณะของสเตตของการเคลื่อนไหวนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอามาผสม
นะครับมาผสมกับเรื่องของตัว 3D ซึ่ง 3D ตัวนั้นจะต้องแมปกระดูกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่แมปกระดูกได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่าตัวอวตารนะครับตัวอวตารซึ่งตัวอวตารเองนะครับก็จะมีการเอากระดูกเหล่านั้นมาใส่แอนิเมชันอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่ในแต่แอนิเมชันเนี่ยจะมีสเตจของมันอยู่ว่าถ้าเกิดสเตจนี้นะครับแอนิเมชันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะนำมาผสมกันไว้ในที่ Inspector ในหมายเลข4นะครับก็คือใน Inspector ก็จะบอกว่าในส่วนของ Animator ในส่วนของ Controller ก็คือสิ่งที่ได้มาจากในส่วนของตัวที่เป็นหมายเลข2นะครับซึ่งจะเป็นการระบุสเตจของท่าทางต่างๆนะครับตัวนั้นก็จะเป็น Player Animator ก็คือเอาแอนิเมตต่างๆมาเล่นต่อกันนั่นเองแต่ว่าตัวอวตารเองนะครับอวตารเองตัวนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเอาตัวกระดูกนะครับหรือว่าตัวคาแรคเตอร์ต่างๆที่เราได้ทำการเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาใส่รวมกันนะครับในส่วนของแอนิเมเตอร์นั่นเองนะครับประเภทของการเคลื่อนไหวนะครับ animation type นะครับลักษณะของ animation type นะครับเมื่อเราทำการเลือกตัว 3D เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าในนั้นมี animation อยู่นะครับเราก็ทำการเลือกตัว 3D ที่อยู่ในasset นะครับขึ้นมาจากนั้นนะครับหลังจากที่เราเลือกจาก 3D ใน asset ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนของ inspector นะครับทางด้านขวามือนะครับเราก็จะสามารถที่จะกดดูลักษณะของตัว animation type ได้นะครับก็ให้มาคลิกที่ rig นะครับใน rig เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราไม่มี animation ใดๆมันอยู่นิ่งๆอยู่นะครับ animation type เราก็สามารถที่จะใส่นันลงไปได้นะครับก็จะไม่มีการดึงเอา animation ใดๆมาใช้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเลือกที่นะครับ generic นะครับก็คือการที่เราสามารถที่จะเอาตัว animation ที่มีอยู่แล้วนะครับมาเล่นได้เลยนะครับในส่วนของตัว humanoid นะครับทางด้านขวาบนนะครับรูปขวาบนนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับหรือว่าการขยับเขยื้อนที่มีลักษณะของโครงกระดูกของมนุษย์นะครับซึ่งถ้าหากว่าทำการเซตไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเลือกเป็น humanoid ได้นะครับในส่วนของ legacy นะครับ legacy ตัวนี้นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ generic นะครับแต่เพียงแต่ว่าในการทำงานของตัวท่าทางต่างๆนะครับหรือว่าแอนิเมชันต่างๆที่มากับตัว 3D นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกไล่ตามลำดับของการแอนิเมตได้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมคอนโทรลสั่งการต่างๆนะครับลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับในการจัดการโครงกระดูกนะครับ 3D Software Setting นะครับจริงๆแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้งานพวกนี้นะครับได้ทั้งบน3D Max นะครับหรือว่าในโปรแกรมMaya ก็ได้นะครับซึ่งการที่เราสามารถที่จะปั้นขึ้นมาแล้วเราใส่กระดูกลงไปนะครับตัว3D ที่เราปั้นขึ้นมานั้นก็ควรที่จะมีลักษณะของการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะครับตัวลักษณะของพื้นผิวนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ไม่ดัดนะครับจนผิดธรรมชาตินั่นเองนะครับว่าในตำแหน่งไหนสามารถที่จะงอได้อย่างไรนะครับงอได้ในทิศทางไหนงอได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้ก็จะถูกเซตนะครับในขั้นตอนนี้นะครับซึ่งเราใช้ตัวพวกโปรแกรม 3D Animation นะครับในการที่เราจะทำการสร้างลักษณะการเคลื่อนไหวต่างๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของตัว 3D เองนะครับหรือว่าเป็นการเคลื่อนไหวของลักษณะของผมนะครับลักษณะของการที่ลมพัดนะครับมีการโยกไปโยกมานะครับมีการพลิ้วนะครับพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเซตในโปรแกรมซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะนำเอาตัว 3D Animation ไปใช้นะครับซึ่งมันก็จะทำให้สะดวกนะครับ
กับการใช้งานของตัวคนที่นำไปใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับทางด้าน AR นะครับหรือทางด้าน VR นะครับการกำหนดค่าความเคลื่อนไหวนะครับจากภายนอกนะครับก็คืออย่างที่เราได้ 3D animation จากที่ไหนมาสักที่หนึ่งนะครับหรือว่าจากฝ่ายผลิต 3D มานะครับแล้วเรานำเอามาทำเทคนิค AR หรือ VR ก็ตามนะครับแอนิเมชันจากภายนอกนั้นเราก็ต้องมาเซตนะครับวิธีการเซตนั่นก็คือเราดึงลากตัว 3D animation เข้ามาในระบบของตัว Unity 3D นะครับจากนั้นแล้วนะครับให้เราเลือกนะครับตัว 3D นะครับซึ่งเป็นไฟล์โดยปกติจะอยู่เป็นไฟล์ FBX นะครับซึ่งไฟล์ FBX ตัวนั้นก็จะเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัว 3D ที่อยู่ในตัว Hierarchy เองก็จะมีแสงเรืองขึ้นมาเป็นสีส้มๆนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเซตติ้งค่าต่างๆนะครับโดยการเลือกค่าให้มันมีแอนิเมชันขึ้นมานะครับถ้าหากว่าวัตถุนะครับหรือว่า 3D ตัวนั้นมีแอนิเมชันอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เลือกค่าขึ้นมาไม่ได้ตั้งค่าขึ้นมานะครับตัว 3D ตัวนั้นก็จะไม่แสดงท่าทางใดๆขึ้นมานะครับจากวิธีการแสดงท่าทางนะครับเราก็เพียงแต่แค่เราก็เลือกไปที่ตัวObject นั้นๆนะครับจากนั้นเราก็ทำการเซตค่านะครับโดยปกติแล้วเราก็จะเซตค่าให้เป็น Legacy นะครับจากนั้นแล้วก็ตั้งค่า Loop Frame Loop Post นะครับจากนั้นแล้วเราก็ลองเพลย์ดูนะครับจากในตัวอย่างนะครับในภาพตัวอย่างตัวนี้นะครับในด้านซ้ายมือ Inspector นะครับก็จะเห็นว่าเขาได้เลือกในช่วงใดช่วงหนึ่งเห็นไหมครับว่าตัวสีฟ้านะครับตัวกริดสีฟ้าก็จะแสดงว่าเขาได้เลือกช่วงใดช่วงหนึ่งในการที่เขาจะเล่นลูปไปลูปมานั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านขวามือก็จะเป็นเรื่องของแบบฮูนะเขาเรื่องของการเดินนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นแอนิเมชันนะครับ 3D animation ที่มาพร้อมกับท่าทางหลายๆท่าทางแต่ว่าตัวนี้เขาเลือกท่าทางเฉพาะการเดินเข้ามาเท่านั้นนะครับก็จะเลือกในช่วงเวลานิดเดียวนะครับที่มีอยู่นะครับอันนี้คือ Animation Windows แล้วก็ Timeline Windows นะครับในการใช้ Animation Controller นะครับจะเห็นว่านะครับเราจะมีลักษณะของการใช้ในรูปแบบของ Timeline อยู่นะครับก็คือในรูปแบบของ Timeline คือมีลักษณะของการใช้งานนะครับในแต่ละโพสท่าอย่างไรนะครับจะมีเรื่องของเสียงเข้าไปด้วยจะมีเรื่องของตัวละครอื่นๆเข้าไปด้วยจะเห็นได้ว่ามันจะมีการผสมผสานกันระหว่างตัวละครต่างๆหรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในเกมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรานำมาพัฒนาต่อยอดได้กับ VR นะครับซึ่งวัตถุหรือว่าตัวละครแต่ละตัวละครที่ดำเนินอยู่ใน VR นั้นก็สามารถที่จะทำการกำกับแล้วก็มีการควบคุมนะครับการเคลื่อนไหวควบคุมซีนควบคุมเรื่องของเสียงต่างๆนะครับได้เหมือนกับการควบคุมในเกมนะครับในส่วนที่เป็นวินโดว์ด้านล่างนี้ก็จะเป็นลักษณะของแอนิเมชันนะครับซึ่งเป็นการบอกว่าในวินาทีที่เท่าไหร่นะครับมีการทำตัวไหนจะทำงานบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวที่เป็นจอยในการทำงานนั่นเองนะครับในส่วนตัวนี้นะครับเป็นการดูข้อมูลจาก Animation File นะครับอันนี้เป็น Keyframe ที่เป็นCurve นะครับเรา Import มาจาก Animation เพราะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยนะครับ Animation เนี่ยในแต่ละจุดนะครับมันทำงานสอดประสานกันเยอะมากนะครับในแต่ละช่วงนะครับจะเห็นว่าในแต่ละช่วงในแต่ละวินาทีเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะทำงานไม่พร้อมกันนะครับแล้วก็มีลักษณะการทำงานที่เชื่อมโยงกันในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโดยปกติแล้วเราจะดูตัวในหน้าจอแอนิเมชันตัวนี้นะครับแล้วก็ดูเรื่องของความเชื่อมโยงของแต่ละจอยแต่ละตัวในแต่ละโหนดนะครับตัวนี้เราก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาดูเท่าไหร่นะครับ